หลังจากโบโลญญาสโมสรแห่งศึกกันโชเซเรอาประกาศคว้าตัวริคาร์โดกาลาฟิออรีกองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลีจาก FC บาเซิลในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่าตัว4ล้านยูโรเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนตลาดนักเตะช่วงฤดูร้อนจะสิ้นสุดลงนั้นคงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกาลาฟิออรีเติบโตจากอะคาเดมีของโรม่าโดยหลังจากโชเซ่มูรินโญ่อดีตโค้ชชาวโปรตุเกสเข้ามาทำงานเมื่อปี2021เขาก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมและโดนปล่อยตัวให้กับบาร์เซลในราคา 2.5 ล้านยูโรและถึงแม้จะได้เล่นกับทีมชาติอิตาลีชุดเยาวชนเป็นประจำแต่การย้ายออกจากประเทศก็ทำให้เจ้าตัวเริ่มหลุดวงโคจรการก้าวไปติดทีมชุดใหญ่อย่างไรก็ตามจิโอวานนี่ซาโตรีผู้อำนวยการด้านเทคนิคของโบโลญญามองเห็นพรสวรรค์ในตัวกาลาฟิออรีก่อนจะคว้าตัวมาร่วมทีมโดยซีซั่นแรกในถิ่นสตาดิโอเรนาโดเลราประการหลังวัย22ปีลงเล่นไปรวมทุกรายการ33เกมและพาทีมคว้าตัวไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จขณะเดียวกันผลงานของกาลาฟิออรีกับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร2024ที่ผ่านมาก็น่าประทับใจอย่างมากจนทำให้เขากลายเป็นที่สนใจของหลายสโมสรทั่วยุโรปก่อนจะกลายเป็นอาร์เซนอลภายใต้การนำของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเซ็นสัญญาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราว45ล้านยูโรกาลาฟิออรีเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งและมีความสูงถึง188เซนติเมตรเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพลังงานเล่นฟุตบอลด้วยความสง่างามและมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมากกว่าผู้เล่นแนวรับทั่วไปนอกจากนี้เจ้าตัวยังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งประการหลังตัวกลางและขยับมายืนเป็นแบ็คซ้ายได้ด้วยเดิมทีกาลาฟิออรีเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เติบโตมากับการเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายเป็นหลักก่อนที่เทียโก้มอตตาอดีตเทรนเนอร์โบโลญญามองเห็นศักยภาพและขยับไปเล่นเป็นกองหลังตัวกลางซึ่งทำให้เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในซีซั่นที่แล้วโบโลญญาจบฤดูกาลด้วยการพ่ายแพ้เพียง6นัดและเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในซีเรียอาเป็นอันดับ3ตามหลังอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสโดยเครดิตส่วนใหญ่ตกเป็นของกาลาฟิออรีที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมและบัญชาการแนวรับได้อย่างแข็งแกร่งกาลาฟิออรีจะทำให้อาร์เซนอลมีทางเลือกในเกมรับมากขึ้นและเมื่อเปรียบเทียบกับบรรดากองหลังปืนใหญ่อย่างเบนไวท์วิลเลียมซาลิบาและกาเบรียลมาการ์เนสนั้นดาวเตะอัสซูรีมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างออกไปและจะเป็นส่วนเติมเต็มที่อาร์เตต้ามองหามาตลอดในการไล่ล่าถ้วยแชมป์มายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียม